สวัสดีครับเรื่องผีที่ผมจะเล่านั้นเกิดขึ้นมาตอนที่ผมยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทุกๆคนคงจะรู้กันดีว่าในทุกๆมหาวิทยาลัยมักจะมีเรื่องเล่าต่างๆบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาหรือบางเรื่องก็เป็นเรื่องเล่าที่เราไม่เคยรู้ที่มาที่ไปอย่างแน่นอนและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยของผมครับที่มหาวิทยาลัยของผมนั้นเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างใหญ่และมีโรงพยาบาลในตัวเองที่ผมกับเพื่อนๆเจอก็คือสถานที่ที่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลนี่แหละครับซึ่งเป็นตึกคณะที่เกี่ยวกับทางการแพทย์แล้วก็มีหลายคณะที่อยู่ระแวกเดียวกันเรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อตอนที่ผมและเพื่อนๆชวนกันไปวิ่งที่สวนภายในมหาวิทยาลัยเราก็วิ่งไปกันคนละประมาณ 2-3 รอบก่อนจะเปลี่ยนไปเล่นตีแบดกันซึ่งก็เล่นกันเพลินมากเลยครับจนกระทั่งเวลาประมาณ 3 ทุ่มทุกคนก็ชวนกันไปกินข้าวแต่เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าจะออกไปนอกมอก็อย่าออกไปทางเส้นที่จะต้องผ่านทางตึกรวมคณะแพทย์ผมขออนุญาตเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นหลายคณะที่เกี่ยวกับทางการแพทย์อยู่รวมกันผมไม่อยากจะระบุเจาะจงเพราะมันจะชัดเจนจนเกินไปทำไมวะทำไมถึงไปทางนั้นไม่ได้ไอ้ปาล์มถามขึ้นด้วยความสงสัยไม่ต่างจากเพื่อนในกลุ่มคนอื่นๆไอ้ปุ๋ยที่เป็นคนพูดก็น่าเสียก่อนจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าที่ถนนเส้นนั้นมันมีเรื่องเล่าและไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับแต่กลับมีหลายเรื่องมากๆจนผมเองที่ได้ฟังในตอนนั้นก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่าแค่ถนนเส้นเดียวจะมีเรื่องเล่าเยอะขนาดนั้นได้ยังไงแต่เพื่อนๆทุกคนก็ดูเหมือนจะฟังไปแค่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นและไม่มีใครกลัวสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่เชื่อว่ามันไม่จริงแม้แต่ผมเองก็ยังไม่เชื่อเลยครับคืนนั้นพวกเราทุกคนก็ไม่ได้ไปตามทางที่ไอ้ปุยบอกเพราะดูท่าทางไอ้ปุยจะกลัวมากๆเราก็เลยต้องเลี่ยงกันไปอีกทางระหว่างที่พวกเรากำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เบลเพื่อนในกลุ่มอีกคนก็พูดขึ้นมาว่าพรุ่งนี้น่าจะมาวิ่งกันอีกเสร็จแล้วก็ไปเข้าซาวน่าผมก็เลยถามออกไปว่าที่มหาวิทยาลัยของเรามีซาวน่าด้วยเหรอเบลก็เลยบอกว่าเพื่อนรูมเมทที่นอนห้องเดียวกันกับมันและเรียนอยู่ที่ตึกนั้นมันบอกว่าอีกไม่นานก็จะปิดแล้วผมเองที่ไม่เคยเข้าซาวน่ามาก่อนก็เลยสนใจจะไปเป็นอย่างมากผมเลยตอบตกลงไปเพื่อนๆคนอื่นก็เช่นกันจะมีก็แต่ไอ้ปุ้ยเท่านั้นที่ปฏิเสธเพราะรู้ดีว่าที่ตึกนั้นเมื่อออกมาแล้วก็จะต้องเจอกับถนนเส้นนั้นวันต่อมาหลังจากเลิกเรียนผมและเพื่อนๆก็ออกไปวิ่งกันตามปกติจนกระทั่งประมาณ 6 โมงเย็นเบลก็บอกว่าให้พวกเราไปที่ซาวน่ากันไอ้ปุยเลยขอตัวกลับไปก่อนแต่เพราะไหนๆไอ้ปุยก็มาแล้วเพื่อนๆเลยขยันขยอให้ไอ้ปุยไปด้วยกันพวกเรากล่อมปุยอยู่นานจนสุดท้ายไอ้ปามก็ต้องเอ่ยปากว่าจะไปส่งที่หอไอ้ปุยมันถึงยอมไปด้วยในตอนนั้นผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับที่จะได้เข้าซาวน่าเมื่อไปถึงก็มีการเสียค่าบำรุงเล็กน้อยแล้วก็เห็นว่านอกจากจะเป็นซาวน่าแล้วยังมีฟิตเนสขนาดเล็กอยู่ใต้ตึกนั้นด้วยซาวน่าที่นี่เป็นห้องเล็กๆครับมี2 ห้องแยกชายและหญิงซึ่งพวกเราก็เข้าไปอยู่ในนั้นได้ไม่นานนักแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่ไหวแล้วครับเมื่อผมออกมาเพื่อนๆก็ทยอยตามผมออกมาด้วยซึ่งมันก็สบายตัวดีนะครับพอออกมาข้างนอกได้ก็รู้สึกว่าอากาศข้างนอกมันดีมากๆแต่พวกผู้หญิงก็อยู่ในห้องนานกว่าที่ผมคิดไว้ซึ่งเราก็รอกันอยู่นานพอสมควรกว่าที่พวกผู้หญิงจะออกมาจนผมและเพื่อนๆคนอื่นที่เป็นผู้ชายก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วเราเลยต้องรอพวกผู้หญิงอาบน้ำอยู่สักพักใหญ่
กว่าจะได้ออกมาจากซาวน่ากันซึ่งเวลาตอนนั้นก็เกือบจะ4 ทุ่มไปแล้วครับผมและเพื่อนๆก็เดินไปส่งไอ้ปาล์มกับไอ้ปุยที่รถมอเตอร์ไซค์ของไอ้ปาล์มที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามตึกแต่เมื่อไปถึงก็เห็นว่ารถของไอ้ปาล์มยางแตกซะแล้วกูว่าแล้วมันสายตั้งแต่กูขี่ออกมาจากหอแล้วเอาไงดีวะต้องแวะไปส่งไอ้ปุยก่อนด้วยพวกเราทุกคนหันไปมองหน้ากันก่อนที่ทุกคนจะเริ่มคิดว่าจะเอายังไงดีเพราะมีแค่ไอ้ปุยเท่านั้นที่อยู่หอในและผมกับเพื่อนๆก็อยู่ในหอละแวกใกล้เคียงกันหมดเดินไปด้วยกันนี่แหละพรุ่งนี้มีเรียนบ่ายนี่สบายๆผมพูดขึ้นเพื่อทำลายความเงียบและดูเหมือนว่าทุกคนจะเห็นด้วยเหมือนกันกับผมพวกเราทั้ง7 คนก็เลยเดินเกาะกลุ่มกันไปตามถนนจะไปทางนี้เหรอเสียงไอ้ปุยถามขึ้นจึงทำให้ทุกคนหยุดเดินก่อนจะหันมองหน้ากันไปมาทุกคนรู้ดีว่าทางที่เรากำลังจะเดินไปคือทางที่ไอ้ปุยบอกกับเราว่ามันมีเรื่องเล่าคิดมากเดินไปด้วยกันตั้งหลายคนเบลพูดขึ้นก่อนจะเดินเข้าไปคล้องแขนไอ้ปุยและพาไอ้ปุยเดินนำไปอยู่ตรงกลางเพื่อนๆในทีแรกพวกเราก็ไม่ได้คิดว่าไอ้ปุยจะกลัวอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ยิ่งเดินเข้าสู่ความมืดที่อยู่ข้างหน้าท่าทางของไอ้ปุยก็ยิ่งแย่ลงไม่ต้องกลัวหรอกมันก็มีเสาไฟนะไม่เห็นเหรอผมเดินเข้าไปจับที่ไหล่ของไอ้ปุยซึ่งดูเหมือนไอ้ปุยจะสะดุ้งตัวอย่างแรงจนเพื่อนๆเริ่มเป็นกังวลเราขอผ้าได้ไหมผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าอะไรก็ได้ที่ปิดตาได้อะผมและเพื่อนๆมองหน้ากันก่อนจะเริ่มหาผ้าในกระเป๋าของตัวเองโชคดีที่แคทเพื่อนคนหนึ่งพกผ้าขนหนูมาแต่ยังไม่ได้ใช้และเป็นผืนใหม่ที่เพิ่งซื้อมาด้วยแคทก็เลยบอกว่าผ้าผืนนี้เธอจะให้ไอ้ปุยไปเลยไอ้ปุยก็รีบรับผ้าขนหนูผืนนั้นไปแต่มันก็ไม่ยาวมากพอที่จะใช้ผูกปิดตาของเธอได้ไอ้ปุยเลยบอกว่ามันขอหลับตาเองก็ได้แต่เดินไปยังไม่ถึงครึ่งทางไอ้ปุยก็มีอาการตัวสั่นมากกว่าเดิมและกรีดออกมาเสียงดังไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่เอาผมและเพื่อนๆตกใจเป็นอย่างมากไม่เคยคิดเลยว่าจะเห็นไอ้ปุยเป็นแบบนี้ไอ้ปุยร้องไห้ออกมาเสียงดังแต่ก็ยังหลับตาสนิทผมเลยบอกให้เพื่อนๆรีบพาปุยกลับไปทางเดิมที่เราเดินมาก่อนหน้านี้เพราะมันค่อนข้างสว่างเมื่อมาถึงไอ้ปาล์มก็เลยรีบโทรหารุ่นพี่ที่คณะที่มีรถให้ออกมารับและพาไอ้ปุยไปส่งที่หอพี่ฝนรุ่นพี่ที่คณะก็มาพร้อมกับเพื่อนอีก2 คนซึ่งก็คือพี่แจมและพี่เอิร์ธเพื่อนเป็นอะไรอ่ะนั่นเป็นคำถามที่พี่ฝนถามขึ้นมาทันทีที่ลงจากรถก่อนจะเห็นว่าพวกเรามีกันหลายคนมากและบอกว่าถ้าจะไปก็คงไปด้วยกันได้ไม่หมดผมเลยบอกออกไปว่าเดี๋ยวผมกับเพื่อนที่อยู่หอข้างนอกจะกลับไปกันเองแต่ฝากให้พี่ฝนไปส่งไอ้ปุยด้วยซึ่งคืนนั้นก็เป็นคืนที่ทำให้พวกเราไม่ได้เจอกับไอ้ปุยไปหลายวันเลยครับไอ้ปุยมีอาการไข้ขึ้นตั้งแต่คืนนั้นและพ่อแม่ของปุยก็ฝากให้พวกผมลาอาจารย์ให้ก่อนจะมารับไอ้ปุยกลับไปอยู่ที่บ้านประมาณ1 อาทิตย์แล้วพวกเราก็ได้เจอไอ้ปุยอีกครั้งทุกคนรู้สึกผิดและไม่คิดว่าไอ้ปุยจะกลัวขนาดนี้สุดท้ายแล้วเราถึงได้รู้ความจริงบางอย่างว่าทำไมไอ้ปุยถึงกลัวมากขนาดนั้นไอ้ปุยเล่าให้ผมและเพื่อนๆฟังว่าหลายครั้งที่มันมักจะเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามันมองเห็นและสัมผัสได้ถึงสิ่งที่คนอื่นสัมผัสไม่ได้และมองไม่เห็น
ไอ้ปุยเป็นคนเห็นผีนั่นเองครับและตอนที่ย้ายเข้ามาเรียนแรกๆไอ้ปุยกับรูเมทก็เคยมาเดินเล่นแถวนี้ตอนค่ำๆเธอเห็นวิญญาณหลายดวงสิงสถิตอยู่ที่ถนนตรงนั้นตั้งแต่นั้นมาพอได้ยินเรื่องเล่าที่ถนนตรงนั้นทีไรมันก็มักจะบอกกับคนอื่นๆว่ามันเป็นเรื่องจริงเสมอแม้แต่ในคืนนั้นเองคืนที่พวกเราทุกคนเดินไปด้วยกันไอ้ปุยเล่าให้พวกเราฟังอีกครับว่าเป็นครั้งที่มันเห็นชัดและโดนหลอกหนักมากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาตอนที่พวกเรากำลังเดินไปตามทางนั้นปุยก็เห็นว่ามีร่างหรือดวงวิญญาณหลายๆดวงค่อยๆโผล่มาตามข้างทางที่พวกเราเดินผ่านแม้แต่เพื่อนๆเองที่มองไม่เห็นก็เดินทะลุผ่านร่างหรือวิญญาณนั้นไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกอะไรนั่นยิ่งทำให้มันแน่ใจว่าที่มันเห็นก็คือผีไอ้ปุยพยายามทำใจแข็งเพราะเพื่อนๆอุตส่าห์เดินไปส่งมันและมันเองก็ไม่อยากจะทำให้เสียบรรยากาศเพราะกลัวว่าตัวเองจะดูเหมือนเป็นคนที่น่ารำคาญเมื่อพวกเราเดินไปเรื่อยๆไอ้ปุยก็เริ่มเห็นมากขึ้นแม้แต่ในความมืดมันก็ยังเห็นชัดเจนและสิ่งที่ทำให้มันกลัวมากที่สุดก็คือดวงวิญญาณตายโหงที่ไม่ได้ไปไหนซึ่งดูเหมือนวิญญาณดวงนั้นน่าจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเพราะสภาพที่มาให้ไอ้ปุยเห็นนั้นน่าสยองขวัญและน่ากลัวเป็นอย่างมากร่างนั้นค่อยๆคลืบคลานเข้ามาที่ด้านหน้าของทุกคนอย่างช้าๆในขณะที่กลุ่มเพื่อนและไอ้ปุยเองก็เดินเข้าไปหาร่างนั้นเสียงของเนื้อที่ฉีกขาดกระทบกับพื้นปูนเกิดเป็นเสียงให้เธอได้ยินอย่างชัดเจนและมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆช่วยด้วยช่วยพาฉันไปจากที่นี่ช่วยฉันด้วยเสียงร้องครวญครางของร่างนั้นดังแว่วขึ้นมาจนไอ้ปุยเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้และรีบขอผ้าปิดตาในทันทีแต่เพราะผ้าที่ได้มาไม่สามารถปิดตาได้สนิทมันก็เลยเลือกที่จะปิดตาด้วยตัวเองและพอมันปิดตาลงสนิทก็ยิ่งรู้สึกสัมผัสได้มากกว่าเดิมมีเสียงหลายเสียงดังมากขึ้นในหูของมันเหมือนกับว่าเมื่อปิดการรับรู้ไปอย่างหนึ่งก็ทำให้การรับรู้อีกอย่างหนึ่งชัดเจนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือเสียงกรีดร้องต่างๆและที่ทำให้ไอ้ปุ้ยสติแตกไปเลยก็คือสัมผัสเย็นๆที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัวที่เข้ามาสัมผัสมันตรงบริเวณขาถึงแม้จะไม่ได้ลืมตาแต่มันก็รู้ว่าร่างนั้นได้คลานเข้ามาถึงตัวมันแล้วกูรู้ว่ามึงเห็นมึงต้องช่วยกูเสียงพูดที่ดังข้างหูนั้นทำให้ไอ้ปุยสติแตกออกมาทันทีและพอลืมตาขึ้นก็ยิ่งชัดเจนเมื่อร่างนั้นค่อยๆจับหัวของตัวเองและบิดไปบิดมาคล้ายกับคอจะขาดแต่ก็ยังติดอยู่ที่ไหล่ดวงตาเบิกโพลงคล้ายกับคนที่โกรธจัดนั้นยังติดตาไอ้ปุยอยู่เลยพวกเราทุกคนที่ได้ฟังแล้วก็รู้สึกขนลุกเลยครับไม่อยากจะเชื่อว่าไอ้ปุยจะมองเห็นอะไรแบบนี้เพราะถึงแม้จะเพิ่งเข้ามาเรียนปีหนึ่งใหม่ๆด้วยกันแต่ก็ผ่านมาแล้วตั้ง1 เทอมพวกเรากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยส่วนเรื่องเล่าถึงถนนเส้นนั้นก็มีหลายเรื่องมากจริงๆครับทั้งเรื่องที่ชอบมีรถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆทั้งต้นไม้ใหญ่ที่มีคนชอบเห็นขาของใครก็ไม่รู้ห้อยลงมาแต่ไม่มีตัวและบางคนก็เจอเหมือนกับตำนานในหลายๆสถานที่คือมีผีวิ่งตามตอนที่เราขับรถผ่านไอ้ปุยบอกทิ้งท้ายกับพวกเราในวันนั้นว่าที่น่ากลัวที่สุดคงจะเป็นบ่อน้ำบ่อใหญ่ที่อยู่ริมฟุตบาทที่มันบอกว่าเห็นเป็นวิญญาณนับร้อยๆดวงอยู่ตรงนั้นเลยครับและพวกเราก็ได้รู้มา
ว่ามันเคยเป็นที่ฝังศพและโยนศพลงไปทิ้งของคนสมัยก่อนสมัยที่พื้นที่ตรงนี้ยังรกร้างอยู่ก่อนที่มหาวิทยาลัยจะมาตั้งและค่อยๆไล่ซื้อที่ดินขยายพื้นที่ของมหาวิทยาลัยไปเรื่อยๆจนทุกวันนี้ผมและเพื่อนๆก็ยังคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่เลยโดยเฉพาะคืนวันที่เราไปงานศพของไอ้ปุยกันมาซึ่งปุยก็เสียไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพและเพราะได้มีโอกาสกลับไปเจอเพื่อนๆอีกครั้งผมเลยนึกถึงเรื่องนี้และอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับสวัสดีครับ